ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปเล่นน้ำที่ไหนสงกรานต์เหรอครับผมสงกรานต์มีไปออกมิวสิกเฟสบ้างครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีไปอีเวนต์ห้างแล้วก็ที่เหลือคือเล่นกลางคืนแล้วครับเขางานเยอะมากนะงานเยอะต้องบมากอกว่างานเขาไม่ใช่แค่ในไทยนะล่าสุดคือไปสัมภาษณ์พอดแคสต์ของแซคใช่ไหมครับผมแซคแซงโชว์ที่ LA ครับผมเป็นไงบ้างจริงเหรอจริงคือพอดีไป LA ไปแฟนมิตทัวร์มาครับผมไป2เมืองครับไปที่นิวยอร์กกับ LA ครับผมแล้วพอดีตอนบินเป็นยังไงสนุกไหมโหตอนเจอ เหนื่อยครับ TSA เป็นไงเหนื่อยครับผมเจอไอ้นี่พอดีครับผมเจอgovernment shutdown พอดี5 ชั่วโมงแถวยาวมาก5 ชั่วโมงป่ะผมเจอวันแรกๆครับยังดียังไม่ยาวมากกี่ชั่วโมงอ่ะตอนนั้นน่ะก็ปาไป40นาทีอยู่ครับก็นาน40นาทีคือไม่ใช่ออกจากประเทศด้วยนะแค่บินโดเมสติกอะพี่โอ้ยนานนะนานมากครับผมแต่ก็ผ่านมาได้ยังดีกว่าเจอ5ชั่วโมงของอาทิตย์ถัดไปของคนที่ไปอยู่อเมริกาเนี่ยแล้วบรรยากาศเล่าการทำงานของที่ไปแซกแซงโชว์หน่อยโหอันนั้นคือแบบ Amazing มากเลยครับผมคือเข้าใจแล้วว่าทำไมฮอลลีวูดเป็นฮอลลีวูดบอกว่าสตูที่นั่นเขาใหญ่มากใช่ปะใหญ่มากครับผมสตูน่าจะใหญ่ประมาณจุฬาครับเฮ้ยเดี๋ยวสตูน่าจะใหญ่ประมาณจุฬาไปถึงจุฬามหาวิทยาลัยครับประมาณ Work Point ครับผมทั้งเซกชันตรงสยามเลยเหรอไม่ใช่สตูเดียวครับผมแต่ในนั้นเขามีแบบเหมือน Work Point เลยครับผมมีแบบ20สตู30สตูอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบก็มีห้องแต่งหน้าห้องแต่งตัวของตัวเองด้วยใช่ไหมใช่ครับผมมีครบมากแล้วก็ที่ผมว้าวที่สุดคือเขามีเหมือนคอมมูนิตี้มอลของสตูดิโอเขาด้วยเป็นรถเนาะใช่อยากให้เมืองไทยมีอย่างนี้บ้างจังเลยอ่ะคือแบบเจ๋งมากครับผมแล้วก็ไอตัวสตูดิโอที่ผมไปถ่ายไอตัวพอดแคสต์ตัวนี้ครับผมเขาไม่ใช้ตากล้องครับเขาใช้หุ่นยนต์เฮ้ยกล้องเป็นหุ่นยนต์แล้วเป็น360องศากล้องหลายตัวเลยใช่ครับผมกล้องติดกับผนังแล้วก็ตากล้องอยู่อีกห้องนึงครับคุมหุ่นยนต์อีกที Amazing มากคือแบบเก็บได้หลายมุมเลยเนาะใช่น้องบอกแซกว่าสตูเนี่ยใหญ่มากเลยแล้วแซกก็ถามประมาณว่าเอ้าแล้วที่ไทยอ่ะสตูไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก็เป็นแบบนี้สตูเราเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นห้องสตูเราจะเป็นแบบนี้ถามไม่จริงนะครับเราได้เจอเทคโนโลยีแบบ forefront เทคโนโลยีแบบนั้นแล้วอ่ะกับเจอกับพี่ๆที่A-Time แบบเนี้ยที่ยืนอยู่หลังกล้องยืนเจอกับพี่แนนพี่ดาด้าพี่พีเคคุยอย่างเงี้ยเอาจริงอันไหนอบอุ่นกว่ากันผมว่านี้อบอุ่นกว่าเยอะเพราะว่ามีอะไรผมยังแบบมองหาพี่คนนู้นคนนี้ได้อันนู้นคือแบบเวิร์กวางสุดๆใช่ครับผมโอเคแต่วันนี้น้องมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ชื่อแค่นาทีเดียวครับผมมันเป็นเพลงข้างรักแบบสุดๆแต่เป็นเพลงข้างรักที่ไม่มีคำว่ารักเลยใช่ครับผมแต่มันมีคำอะไรบ้างที่มันจะบอกแสดงถึงความรักผมว่าเป็นคำนี้แล้วกันเป็นประโยคเด็ดของเพลงอากาศร้อนแล้วทำไมหนาวหัวใจทำไมอ่ะแล้วก็ใช้ได้กับเมืองไทยเท่านั้นช่วงเมษาจริงแต่พี่แนนชอบท่อนนี้บอกว่าถ้าไม่ได้เจอเธอแค่1 วันจากนี้สงสัยต้องมีสักคนที่หยุดหายใจอุ้ยตายแล้วข้างรักมากข้างรักมากแบบขาดเธอไม่ได้อย่างนี้ครับผมก็เพลงนี้ก็โชคดีครับผมได้พี่ข้าวเฟโลมาแต่งเพลงนี้ให้แล้วก็เรื่องคำเรื่องอะไรพวกนี้สลัดสลวยสุดๆเลยครับผมคือก่อนจะทำเพลงมันต้องมีการคุยกันก่อนเนาะว่าแบบอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่ข้าวว่าไงคือซิงเกิลนี้อยากได้ให้มันแบบรักจ๋าๆเลยหรือว่าไงบ้างคือจริงๆแล้วไม่ครับผมคือจริงๆแล้วตอนที่คุยกับพี่ข้าวเนี่ยคือเราก็เป็นแฟนเพลงเขาอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็คุยกับเขาในแง่มุมนี้ครับผมว่าเราฟังเพลงดาวหางฮันเล่แล้วเราชอบมากแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มันสามารถตีความได้หลายแบบมากเลยถ้าฟังเนื้อตรงตัวมันสามารถเป็นเพลงรักที่ข้างรักสุดๆก็ได้หรือตอนผมฟังครั้งแรกผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพลงรักผมรู้สึกว่าเป็นเพลงง้อว่าขออยู่กับเธอทั้งชีวิตได้ไหมขอเธอกลับมาได้ไหมเราก็เลยคุยกับพี่ข้าวว่าแบบเราอยากได้ให้มันเป็นเพลงที่มันมี2 แง่ 2 ง่ามแบบนี้เหมือนกันว่ามันแล้วแต่คนฟังตีความจริงๆก็เลยได้ออกมาเป็นเพลงนี้เนี่ยแหละครับซึ่งน้องทำสำเร็จนะเพราะว่าพี่พีเคตอนเขาฟังครั้งแรกเขาถามพี่ว่าสรุปแล้วเพลงนี้คือมีคนรักแล้วหรือยังซึ่งแบบนี้เนี่ยแหละคือแบบตามที่ตั้งใจเลยเพราะว่าอยากให้คนตีความไปตามที่สถานการณ์ตัวเองแล้วเข้าใจบางคนอาจจะมีคนรักแล้วบางคนอาจจะยังไม่มีแต่อยากรอคนรักที่เข้ามาหรือบางคนใช้เป็นเพลงง้ออย่างเงี้ยแล้วแต่คนเลยครับผมซึ่งในโปรเซสของการต้องอัดร้องหรือทำการบ้านมันมีส่วนไหนที่ท้าทายเราไหมคะ
ผมว่าท้าทายมากครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากใช่คือแบบตอนผมฟังเดโมครั้งแรกเนี่ยผมคิดในใจเลยว่าแบบโหพี่ข้าวร้องมาดีมากเลยทำยังไงให้ร้องได้ดีเท่าเขาก็ทำกันบ้านค่อนข้างหนักอยู่ครับผมแต่ก็ในห้องอัดก็ยังยากอยู่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากรู้มากคือถ้าภูวินน่ะมีความรักจะเป็นคนข้างรักไหมเป็นคนข้างรักเหรอครับผมเวลาเรามีความรักใครสักคนหนึ่งอะเราเป็นคนข้างรักไหมคือแบบรักแล้วแบบอุ้ยคลั่งฉันขาดถึงไม่ได้หรือเป็นคนแบบบอกตรงๆหรือยังไงผมว่าผมเป็นคนบอกตรงๆผมอาจจะไม่ได้ข้างรักขนาดนั้นผมไม่ได้เป็นคนแบบปากหวานหรือไม่ได้เป็นคนแสดงความรักเก่งแต่ผมให้ได้แค่เวลาก็คือแบบสมมติถ้าเรารักใครสักคนเนี่ยเราตัดสินใจแล้วคบคนนี้จะให้เวลาเขาเต็มที่ใช่ครับผมซึ่งได้น้องเบน4-3 1 อาทิตย์พอดีครับผมนานมาเป็นนางเอก MV ด้วยครับผมเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้วไหมคะยังไม่เคยร่วมงานครับผมเป็นครั้งแรกเลยครับผมคือต้องขอบคุณปอนเหมือนกันปอนเป็นคนแนะนำให้เอาน้องเบนมาเล่น MV ด้วยกันครับผมทำงานกับน้องเบนเป็นยังไงบ้างคะอุ้ยน้องน่ารักมากเลยวันที่มาเล่น MV ด้วยกันคือเจอกันครั้งแรกด้วยเหมือนกันครับผมก็มีการตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ผลสุดท้ายก็ละลายพฤติกรรมแล้วก็จริงๆแล้วผมแอบไปทำวีรกรรมไว้นิดนึงด้วยเล่าซิไปทำวีรกรรมอะไรนะเรื่องนี้พี่ชอบคือมันจะมีฉากหนึ่งครับผมที่เหมือนต้องยกน้องเขาแล้วหมุนตัวแล้วยังไงแล้วเหมือนผมไปยกเขาผิดท่านิดนึงครับผมโหแล้วเกิดอะไรขึ้นน้องเจ็บหลังสงสารรู้สึกผิดมากวันนั้นน่ะอันนี้ไม่ถึงนาทีเสี้ยวนาทีเลยเสี้ยววินาทีเลยอันนั้นนี่ใช่ผิดท่าแล้วมันมีเสียงอะไรไหมก๊อปแก๊ปแอคอะไรอย่างงี้ไหมมีเสียงโอ้ยอะโอ้ยอย่างงี้ก็ผมก็ต้องขอโทษเบนด้วยเหมือนกันวันนั้นขอโทษจริงๆรู้สึกผิดมากใช่จังหวะนั้นเลยแต่ภาพที่ออกมาคือมันมีหลายสวยมากแต่มันก็จะมีคอนเซ็ปต์อยู่ใช่ไหมคือคุณก็จะมีเวลาจำกัดในการที่จะได้อยู่กับคนที่คุณรักใน MV ใช่ครับผมก็ตามเนื้อเพลงเลยก็คือแค่นาทีเดียวก็อยู่กันได้แค่ทีละนาทีครับผมคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้เข้าใจแล้วไปถ่ายกันที่ไหนอะคะโอ้อันนี้ไกลมากครับผมอันนี้อยู่นครปฐมส่วนตัวมีแบบโมเมนต์ว่าแบบอยากจะอยู่กับใครสักคนทุกวินาทีไหมคะอยากจะอยู่กับใครสักคนทุกวินาทีไหมเหรอครับผมโอ้เคยมีฟิลนี้ไหมอาจจะยังขอแค่นาทีเดียวก่อนงานมันก็ต้องมีป่าววะแกก็มีน้องบอกอาจจะยังน้องบอกอาจจะยังไงน้องยัง22-23เองนี่ขอถามเป็นคำถามนึงสงสัยเห็นเขาบอกว่าในกองอ่ะตอนถ่ายคือเปิดเพลงบิวด้วยมันช่วยเยอะป่ะมันช่วยไหมก็ช่วงแรกๆช่วยนะพอเริ่มเข้ารอบที่20เริ่มไปดีแล้วมันกล้องอยู่ในหูแล้วอ่ะใช่ฟังมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันอัดจนกระทั่งวันถ่ายจริงครับผมค่ะแต่ชอบ MV ออกมาทำดีแฟนๆว่ายังไงบ้างหลังจากที่แบบได้เห็น MV ตัวนี้อุ้ยผมว่ากระแสตอบรับดีมากครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยเพลงกันมาสักพักแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาปล่อยเพลงอีกครั้งแล้วก็ผมก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าซิงเกิลก่อนหน้านี้เป็นเพลงเร็วแล้วก็พอกลับมาปล่อยเพลงช้าอีกทีก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นตัวตนเรามากที่สุดแล้วเราเป็นคนชอบเพลงช้ามีหลายคนฝากถามแฟนๆฝากถามว่าให้วินตอบหน่อยว่า MV เพลงนี้หรือเพลงนี้เปรียบเทียบกับสีอ่ะมันเหมือนสีอะไรอ๋อถ้า MV นี้เปรียบเทียบกับสีเหรอครับผมว่ามันคือสีน้ำเงินครับแบบสีน้ำทะเลเพราะอะไรครับนุ่มลึกแบบผ่อนคลายสบายใจไม่ได้เป็นความรักที่แบบร้อนแรงใช่ครับผมไม่ได้เป็นสีแดงไม่ได้เป็นสีชมพูนี่อนาคตคือมาเศรษฐีนะนี่เพราะอะไรเพราะเขามอง MV นี้เป็นสีน้ำเงินFacebook สีอะไรสีน้ำเงินเฮ้ยลึกก็ลึกแต่ภูวินอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่พีเคพี่ชายของพี่เนี่ยเขาทำกันบ้านไปจนถึงขั้นว่าเขาอ่ะให้น้ำท่วมเปิดว่าน้องเกิดวันอะไรและให้เปิดว่าคนที่เกิดวันนี้นิสัยเป็นยังไงเป็นคนฉลาดหลักแหลมทะเยอทะยานมีความเป็นผู้นำสูงชอบการเรียนรู้ชอบสังเกตมีไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอภายนอกดูแข็งแกร่งและมั่นใจแต่ภายในอ่อนไหวและใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นมักรักครอบครัวรักบ้านและที่สำคัญเหมือนพี่เลยเป็นคนที่โรแมนติกตรงไหมคะข
ผมว่าก็ตรงนะก็ค่อนข้างตรงนะครับผม เห็นไหมสินแสพีเค นี่ ให้ภูวินเบรกแป๊บนึง ไปเบรกก่อน เบรกทำใจแป๊บนึงลูกเดี๋ยวกลับมา แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับภูวินกันต่อค่ะ ได้เลยครับ กับน้องภูวินตั้งศักดิ์ยืนอยู่กับเรานะคะ ค่ะ นี่เรียก ครับ แบบ ผม เต็มยศเลย โอ้โห ถามต่อหน่อยดีกว่าแฟนๆเห็นภูวินกลับมาออกซิงเกิลก็ดีใจ ก็เลยอยากรู้ว่าทิศทางการทำเพลงต่อจากนี้ จะยังไง มีอะไรให้เราได้แบบติด เซอ ตา ร์ ม ไพร บ้าง ส์กันอีก จริงๆแล้วต้องบอกว่าอยากทำหลากหลายแล้วกัน คือมีอยู่ในสต็อกอยู่ แนวไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากล เอ อง อ แล้วยังไม่เคย อยาก ทำ ทำ แนวไหนที่อยากลองแล้วยังไม่เคยทำเหรอครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันอัพบีทขึ้นมาเป็นเพลงเพอร์ฟอร์มหน่อยแล้วกัน มีขยับเบาๆเต้นเบาๆได้ ฟิลแจสเปอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ ครับก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าอาจจะไปใกล้ๆได้ รอเลย ครับก็ต้องรอดู ครับ แต่ว่ามีให้ฟังกันแน่นอนปี มีให้ฟังกันแน่นอนภายในปีนี้ครับ คื ผ อ ม ในปีเนี้ยแพลนไหมคะว่าแบบปีนี้ว่าจะออกกี่ซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย มีครับมีแผนครับผมแต่จะทำตามแผนได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เอาแบบว่าที่คิดไว้ก่อนบอกได้ไหม เดี๋ยวข้างหลังเขาจะ ไม่ให้ เดี๋ยวข้างหลังก็จะ เพราะว่าเขาเตรียมแพลนใหญ่ไว้ไปว่าก็ไม่ได้ ข้างหลังยิ้มเลยข้างหลังขำเลยนะ ยิ้มและกำหมัดด้วย อย่าเพิ่งพูดนี่แล้วเพื่อนๆใน GMMTV มีใครฟังเพลงนี้แล้วเขามีฟีดแบ็กถึงเรายังไงบ้าง มีครับก็มีหลายคนได้ฟังแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเพราะมาก ใครบอกชื่อมาเลย บีปอนมีโฟร์มีเจมินายบอกเพราะ แต่อยากรู้ว่าเวลาทำซิงเกิลอะเราได้มีการแบบส่งไปให้ปอนอะไรอย่างเงี้ยฟังอะไรอย่างเงี้ยไหม ก็ส่งนะครับก็เรื่องปกติก็ส่งให้เพื่อนแบบเพื่อนสนิทเราหลายๆคนเลย เพื่อแบบขอฟีดแบ็กมาเพราะตอนนั้นมันจะเป็นช่วงกำลังทำอยู่มันยังเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้เผื่อแบบอะไรที่เราคิดว่าแบบเทสเราแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถูกเทสคนอื่นเท่าไหร่แต่เขาบอกมาแล้วว่าเพราะ ก็ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ภูวินฝากเพลงนี้ไว้กับแฟนๆหน่อยดีกว่าแค่นาทีเดียวค่ะ ครับผมขอฝากด้วยนะครับผมแค่นาทีเดียวนะครับผมซิงเกิลใหม่จากผมนะครับตอนนี้สามารถฟังได้แล้วบน YouTube ของ Riser Music นะครับผมแล้วก็สามารถฟังได้บนสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มหรือว่าจะขอมาที่นี่ก็ได้นะครับ ค่ะ ซึ่งเราเพลงช้าเราไม่ต้องมีแบบท่าเต้น มีไหม แค่นาทีเดียวเลยไม่มีเหรอ หรือพี่คิดให้ผมได้ไหม ไม่เผื่อแบบว่าไปเต้นแบบ cover ใน TikTok ได้อะไรอย่างงี้ เหมือนดาวดวงนั้นเนอะนะ ดาวดวงนะไม่แน่นะแค่นาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ครับผม ก็ไปคิดกันได้เปิดกว้าง ได้ ผลงานอื่นๆล่ะ ครับผมก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องมีสติแล้วลูกพีชนะครับผมก็เป็นภาคพิเศษจากมีสตินะคุณทีนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชมเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่อง Scarlet Heart Thailand ที่ใกล้จะถ่ายเสร็จแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็มาภายในปีนี้ครับผม ปีนี้งานเยอะมาก ทำไม เย น้ อะ อง มาก มัน จริง เก่ง วิ อน ย่างนี้วะ น้องวันๆนอนกี่ชั่วโมง เท่าที่ได้ครับ อย่างเมื่อคืนหนูนอนกี่ชั่วโมง เมื่อคืนน่าจะ6 ถือว่า นิดๆครับได้อยู่ครับผมได้อยู่ แล้ว ครับ ผลงานโกลบอลมีอะไรให้ติดตามอีกไหมคะ ผลงาน global เหรอครับผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นในรูปแบบของแฟนมีตกับทัวร์คอนเสิร์ตมากกว่าครับผมที่จะไปตามประเทศต่างๆ ก็สำหรับอินเตอร์แฟนก็ติดตามกันได้ครับผมว่าจะไปที่ไหนกันต่อบ้าง ติดตามได้เลย ครับ ขอบคุณให้กับเฮดกูดี้บรกเกอร์ประกันออนไลน์ภายใต้เงินติดล้อราคาดีเคลมได้จริง เชี่ยวชาญน้ำประกันรถประกันเดินทาง ขอบคุณให้กับอาหารสุนัขและแมววิฟให้ทุกวันเป็นวันที่ดีครับ และขอบคุณให้กับ Nescafe Blend and Brew สูตรใหม่ เพิ่มกาแฟเติมนมอร่อยไปอีกลองเลยอันที่สำคัญขอบคุณมากสำหรับแฟนๆของแชร์ข่าวเช้า First Class และขอบคุณมากที่ฉลองวันสงกรานต์ด้วยกันในวันนี้ ให้อวยพรสักนิดนึงละกันค่ะ ครับผมวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับเที่ยวให้เต็มที่นะครับผมและที่สำคัญเดินทางขับขี่กันให้ปลอดภัยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่อุบัติเหตุเยอะที่สุดของปีนะครับผมก็ระวังกันด้วยนะครับ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆภูวินนะ ขอบคุณภูวินนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะ